เอเวอเรสต์ยอดเขาสูงสุดที่แปลเป็นนรกในพริบตาเกิดพายุถล่มอย่างรุนแรงบนเทือกเขาเอเวอเรสต์ฝั่งทิเบตอุณหภูมิดิ่งต่ำลงสุดขีดทัศนวิสัยเป็นศูนย์รายงานล่าสุดยืนยันมีนักปีนเขาและลูกหาบเกือบ 1,000 คนติดค้างอยู่บนภูเขาท่ามกลางภัยพิบัติที่มาเยือนอย่างไม่ทันตั้งตัวตอนนี้ทีมกู้ภัยจากหลายหน่วยงานกำลังเร่งปฏิบัติการช่วยเหลือสุดชีวิตเพื่อนำทุกคนลงมาอย่างปลอดภัยก่อนที่หิมะและอากาศจะฆ่าชีวิตพวกเขาไปจับตาดูภารกิจกู้ชีพเอเวอเรสต์ครั้งนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัย